ยินดีต้อนรับเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลแบบจัดเต็มในวันนี้เลยนะคะ วันนี้เรามีภารกิจสำคัญค่ะ คือการมาผ่าพิสูจน์งบการเงินไตรมาสแรกของปี 2569 ของบริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัดมหาชน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า THANI นั่นเองค่ะ ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาชำแหละกันวันนี้เนี่ยเรารวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลชั้นดีเลยนะครับ ทั้งบทวิเคราะห์เชิงลึกจากทางฟินแลนเซียข่าวสารจากแวดวงตลาดทุน แล้วก็ข้อมูลสถิติโดยตรงจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลยครับ หัวข้อตอนของเราวันนี้คือ THANI Q169 เมื่อพญาเสือหมอบชะลอความเร็ว ชำแหละกลยุทธ์รีดมาจิ้นปะทะหุ้นคุณค่าต่ำบุ๊ก 0.7 เท่าค่ะ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูดุดันนะคะ แต่ลองจินตนาการตามดิฉันแบบนี้ค่ะ คือให้เปรียบ THANI ในไตรมาสนี้เหมือนรถบรรทุกคันใหญ่ที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนเศรษฐกิจที่เปียกลื่น และเต็มไปด้วยหลุมบ่อของหนี้เสียค่ะ เห็นภาพเลยครับ ถนนลื่นๆแบบนี้ถ้าคนขับดันทุรังเหยียบคันเร่งเพื่อทำรอบเนี่ยมีหวังรถเสียหลักตกถนนแน่นอนครับ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่ผู้บริหารธานีทำก็คือการแตะเบรกค่ะ ชะลอความเร็วลง ยอมลดน้ำหนักบรรทุกบางส่วน เพื่อให้รถมันวิ่งได้ปลอดภัยที่สุด แต่กลายเป็นว่า พอรถเบาลง เครื่องยนต์กลับทำงานนิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันทางการเงินได้ดีเยี่ยม จนทำกำไรได้สูงสุดซะอย่างนั้นค่ะ มันเป็นเรื่องที่ขัดกับสามัญสำนึกทางธุรกิจเหมือนกันนะครับ คือปกติธุรกิจปล่อยสินเชื่อเนี่ยยิ่งขยายพอร์ต ปล่อยกู้เยอะๆ มันก็ควรจะได้กำไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คือดิฉันไปดูตัวเลขมา พอร์ตสินเชื่อรวมของธานีไตรมาสเนี้ยหดตัวลงมาอยู่ที่ 3.91 หมื่นล้านบาท คือลดลงไปตั้ง 1.9% จากไตรมาสก่อน แต่กำไรกลับกระโดดขึ้นมาได้ยังไงคะเนี่ย นี่แหละครับคือความน่าประหลาดใจ ตลาดคาดการไว้ตัวเลขระดับหนึ่ง แต่กำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งออกมาจริงๆ สูงถึง 340.35 ล้านบาทครับ คือโตขึ้น 8% เทียบกับไตรมาสก่อน แถมถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยพุ่งขึ้นถึง 34% เลยนะครับ โอ้ทะลุเป้าที่ตลาดคาดไว้ตั้ง 5% เลยนะคะ แถมดัน ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ขึ้นไปแต่ 9.69% ได้อีก แบบนี้เขาทำได้ยังไงคะ ในเมื่อพอร์ตเล็กลง คือเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า margin optimization ครับ แทนที่จะไปเน้น volume growth หรือเน้นปริมาณแบบเมื่อก่อน ผู้บริหารเขายอมลดขนาดพอร์ตลงเลยครับ แล้วหันมาใช้นโยบายคัดกรองลูกหนี้แบบเข้มงวดสุดๆ ไปเลย แบบว่าเลือกเอาแต่เฉพาะลูกค้าเกรดพรีเมียมเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับเขาปฏิเสธกลุ่มที่มีความเสี่ยงเลยครับ แล้วรักษาสัดส่วนกลุ่มรถยนต์หรูหรือรถหรูไว้ที่ประมาณ 20% ของพอร์ตทั้งหมด เพราะลูกค้ากลุ่มนี้เขามีความสามารถในการจ่ายหนี้ที่แข็งแกร่งมากครับ ไม่ค่อยหวั่นไหวกับเศรษฐกิจเท่าไหร่ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเน้นคุณภาพปุ๊บ แม้ว่าปริมาณการปล่อยกู้จะลดลง แต่อัตราผลตอบแทนจากเงินให้กู้ยืม หรือที่เรียกว่า loan yield มันก็เลยขยับสูงขึ้นมานิดนึงเป็น 6.77% ใช่ไหมคะ ส่วนต่างดอกเบี้ยหรือ loan spread มันก็เลยกว้างขึ้นมาอยู่ที่ 3.64% ครับ พูดง่ายๆคือจำนวนสัญญาลดลง แต่กำไรต่อสัญญาเนี่ยมันเนื้อเน้นๆหนาขึ้นชัดเจนครับ แต่ว่านะคะการหารายได้เก่งเนี่ยมันก็แค่ครึ่งเดียวของสมการกำไรเองค่ะ เพราะภาพจำของนักลงทุนในช่วงปีที่ผ่านมา เวลาพูดถึงหุ้นกลุ่ม leasing คือเรื่องรถยึดค่ะ รถยึดล้นตลาด ราคารถมือสองก็ตกต่ำทานนี่เขาจัดการอุดรอยรั่วตรงหลุมหนี้เสียนี้ยังไงคะ เรื่องนี้ตัวเลขน่าสนใจมากครับ ค่าใช้จ่ายในการตั้งสำรองหนี้ศูนย์หรือค่า ECL ในไตรมาสนี้ ลดควบลงกว่า 55% เลยนะครับ เทียบกับปีที่แล้ว เหลือแค่ 111 ล้านบาทเองครับ โห ลดลงเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าหนี้เสียน้อยลงจริงๆ ใช่ครับ NPL ratio หรือหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 2.11% ครับ จากไตรมาสก่อนหน้าที่อยู่ 2.56% แล้วพอ NPL ลด สิ่งที่ตามมาคือ coverage ratio หรืออัตราส่วนสำรองต่อหนี้สงสัยจะศูนย์พุ่งปรี๊ดไปเป็นเกราะกระบังหนาถึง 158% เลยครับ 158%เลยเหรอคะ คือแปลว่าถ้ามีหนี้เสีย100 บาท เขามีเงินสำรองเตรียมรับแรงกระแทกไว้แล้ว 158 บาทเลย มีหน้าหลักเขาถึงต้องตั้งสำรองเพิ่มเยอะ แล้วมันมีอีกจุดที่พีคมากครับ คือเรื่องรถยึดที่คุณตั้งข้อสังเกตมา ไตรมาสนี้มีการบันทึกบัญชีที่เรียกว่าการโอนกลับรายการขาดทุนจากการด้อยค่า เข้ามาตั้ง 21 ล้านบาทครับ เดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนๆผู้ฟังเห็นภาพนิดนึงนะคะ
คำว่าโอนกลับรายการเนี่ยคือแปลว่าตอนแรกคิดว่าจะขายรถยึดขาดทุนหนักแน่ๆก็เลยหักกำไรไปตั้งสำรองไว้ก่อนแต่พอเอาไปขายประมูลจริงๆเอ้ามันขายได้ราคาดีกว่าที่คิดเงินที่กันไว้ก็เลยได้คืนกลับมาเป็นกำไรแบบนี้ใช่ไหมคะอือฮึอธิบายได้เห็นภาพเป๊ะเลยครับซึ่งปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนว่าฝันร้ายเรื่องผลขาดทุนจากรถยึดมันผ่านจุดพีคที่สุดไปแล้วในปีก่อนหน้าครับตอนนี้ระบายรถยึดได้เร็วขึ้นแถมราคารถบรรทุกมือสองในตลาดก็เริ่มฟื้นตัวแล้วด้วยครับพอรอยรั่วเรื่องวงยึดกับหนี้เสือถูกอุบเรียบร้อยเนี่ยรถบรรทุกคันนี้ก็เบาหวิวเลยนะคะทีนี้สิ่งที่ทำให้รถวิ่งฉิวได้อีกก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันทางการเงินค่ะดิฉันเห็นตัวเลขต้นทุนทางการเงินหรือ cost of fund มันลดลงมาอยู่ที่ 3.12% จากเดิม 3.36% ในไตรมาส 4 ปีที่แล้วใช่ครับลดลงมาได้ถึง24 basis points ในเวลาแค่ 3 เดือนถือว่าเยอะมากสำหรับพอร์ตขนาดเกือบ 40,000 ล้านนะครับกลยุทธ์คือเขาบริหารเชื้อเพลิงทางการเงินได้ฉลาดมากครับอาศัยจังหวะนี้เคลียร์หุ้นกู้เดิมที่ดอกเบี้ยแพงๆออกไปก็คือพอหุ้นกู้ชุดเก่าครบกำหนดชำระเขาก็หันมาทำ refinance จัดหาแหล่งเงินทุนใหม่ที่ต้นทุนมันถูกลงมาแทนใช่ไหมคะช่วยปลดล็อกกำไรบรรทัดสุดท้ายได้กริบมากจริงๆถูกต้องครับแต่ประเด็นคือคนอาจจะสงสัยว่าการลดต้นทุนแบบนี้มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวฉาบฉวยในไตรมาสนี้หรือเปล่าดิฉันก็กำลังจะถามพอดีเลยค่ะว่าเทรนด์นี้มันจะอยู่ยาวไหมคะถ้าดูไส้ในของโครงสร้างหนี้เนี่ยไม่ชั่วคราวแน่นอนครับเพราะบริษัทเขามีหุ้นกู้ที่กำลังจะครบกำหนดภายใน1ปีนี้อีกตั้ง 1.12 หมื่นล้านบาทครับแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยจะไปกองอยู่ในไตรมาส 2 กับไตรมาส 3 นี่เองโอ้โหแปลว่าตลอดทั้งปีนี้บริษัทจะมีโอกาสเอาเงินต้นทุนต่ำเข้าไปเสียบแทนหุ้นกู้ชุดเก่าที่ดอกแพงได้เรื่อยๆเลยสิคะใช่ครับมันจะเป็นแรงส่งให้เขาควบคุมต้นทุนได้ต่อเนื่องตลอดปีเลยครับฟังแบบนี้แล้วพื้นฐานธุรกิจและกลไกการทำกำไรเขาดูแข็งแกร่งกลับมาแล้วนะคะแต่มันนำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับเพื่อนซีผู้ฝั่งสายลงทุนของเราค่ะว่าแล้วราคาของหุ้นตัวนี้ล่ะคะมันสะท้อนความแข็งแกร่งพวกนี้หรือยังเรามาหมุนหน้าปัดวิเคราะห์มูลค่ากันหน่อยดีกว่าค่ะได้เลยครับปัจจุบันต้องบอกว่าธานีเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มหุ้น value play ที่ปลอดภัยและจำกัดดาวไซด์สูงมากครับเขาเทรดกันแบบ deep value เลยคือราคาต่ำกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิไปเยอะมากครับใช่ค่ะดิฉันดูตัวเลข PBV หรือสัดส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 0.70 ถึง 0.71 เท่าเองนะคะทั้งที่มูลค่าทางบัญชีจริงๆของเขาอยู่ที่ 2.31 บาทต่อหุ้นคือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนคุณกำลังซื้อของที่มีมูลค่าจริง 2.31 บาทแต่จ่ายเงินซื้อแค่บาท60 สตางค์อะครับโหซื้อของ100 บาทในราคา70 บาทอะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วไม่ได้ถูกอย่างเดียวนะคะค่า PE ก็อยู่ในระดับที่ต่ำเพียงแค่ 8.1 ถึง 8.2 เท่าเองค่ะแถมยังมีอัตราปันผลตอบแทนหรือ Dividend Yield จ่ายให้สูงถึงประมาณ 6.7% ด้วยนะคะใช่ครับถือว่าได้ปันผลเกือบ 7% ระหว่างรอให้ตลาดเห็นมูลค่าที่แท้จริงเลยครับซึ่งถ้าเราไปดูมุมมองจากสถาบันการเงินอย่างบทวิเคราะห์ของทางฟินแลนเซียเขาก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับทางฟินแลนเซียเขามองเห็นคุณภาพสินทรัพย์ที่ฟื้นตัวชัดเจนเหมือนที่เราวิเคราะห์กันมาเลยใช่ไหมคะถูกต้องครับแล้วเขาก็ให้ราคาเป้าหมายหรือ target price พื้นที่แถวๆ 2.29 บาทครับซึ่งก็ล้อไปกับมูลค่าทางบัญชีจริงๆของเขานั่นแหละครับและในมุมของกราฟเทคนิคอลล่ะคะตอนนี้หน้าปัดเทคนิคเขาบอกว่ายังไงบ้างคะถ้ากางกราฟดูตอนนี้เลยนะครับราคาเขากำลังสร้างฐานสะสมอย่างเหนียวแน่นเหนือจุดต่ำสุดของรอบปีเลยครับมีแนวรับระดับที่เรียกได้ว่าเป็นประการหินอยู่ที่โซน 1.60 ถึง 1.62 บาทครับโซน 1.60 ถึง 1.62 บาทนี่เหมือนที่ฉันเคยเห็นข่าวว่าเป็นจุดที่ผู้บริหารระดับสูงเขาใช้เงินส่วนตัวเข้ามาซื้อหุ้นสะสมอย่างต่อเนื่องตอนเดือนมีนาคมด้วยนี่คะข้อมูลเป๊ะมากครับใช่เลยครับการที่คนในองค์กรระดับบริหารควักเงินซื้อหุ้นตัวเองที่ราคานี้มันก็เป็นนัยสำคัญแหละครับว่าเขาอาจจะมองว่าราคามันต่ำเกินไปแล้วส่วนแนวต้านสำคัญด่านแรกถ้าจะลุ้นให้เปลี่ยนกรอบราคาเป็นขาขึ้นชัดเจนก็ต้องเบรกผ่าน 1.74 บาทไปให้ได้ครับแต่เราก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าแม้ตัวเลขกับราคาจะดูน่าดึงดูดใจขนาดไหนปัจจัยภายนอกเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือพวกราคาพลังงานก็ยังเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เพื่อนๆก็ต้องนำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจอย่างระมัดระวังด้วยนะคะเห็นด้วยอย่างยิ่งครับข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงส่วนประกอบในการวิเคราะห์ไม่ใช่การการันตีอนาคตนะครับ
งั้นดิฉันขอสรุปใจความสำคัญของเทปนี้เลยนะคะทานนี่ในไตรมาส 1 ปี 2569 เนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่ากลยุทธ์การชะลอเพื่อเติบโต การรีดมาร์จิ้น ลดการพึ่งพิงปริมาณและคุมหนี้เสียอย่างเด็ดขาด มันสร้างผลกำไรที่ยอดเยี่ยมเหนือความคาดหมายได้จริง ๆ ค่ะ แม้พอร์ตจะเล็กลง แต่ตัวรถเบาขึ้นทำให้กลับมาวิ่งทำกำไรได้นิ่งและปลอดภัยสุดๆค่ะ ครับ และก่อนจากกัน ผมมีข้อคิดทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองไปขบคิดต่อเล่นๆนะครับ คือตอนนี้โลกเรากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของรถบรรทุกไฟฟ้าหรือ EV trucks ซึ่งทางทานี่เองก็เริ่มปูทางรุกตลาดนี้มาตั้งแต่ปี 2568 แล้วครับ น่าสนใจมากค่ะ คำถามคือทักษะความเชี่ยวชาญในการประเมินความเสี่ยง การตีราคาซาก และการจัดการรถยึดในยุคเครื่องยนต์เดิมเนี่ยมันจะกลายมาเป็นแต้มต่อสำคัญเหนือคู่แข่งหน้าใหม่ๆในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าที่มีกลไกแบตเตอรี่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ได้หรือไม่ อันนี้น่าติดตามมากครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าจับตาจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามอยู่เป็นเพื่อนกันมาจนจบ ใช่ครับ ขอบคุณสำหรับยอดซูเปอร์แทงค์แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งกันเข้ามานะครับ เป็นพลังงานสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงานของเราได้ดีมากๆเลยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็แชร์ต่อรายการของเราด้วยนะคะ เพื่อให้สังคมมดงานของเราเติบโตไปด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนซีคนไหน ที่อยากให้เรานำงวดงบการเงินของหุ้นตัวไหนมาผ่าพิสูจน์เชิงลึก หรืออยากให้กางหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตเพิ่มเติมแบบนี้ คอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทีมงานเราจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเทปถัดไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ